จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยไม่ว่าจะด้านการเรียนกิจกรรมอยู่ใจกลางเมืองอีกวันนี้รุ่นพี่จุฬา105จะมารีวิวจุฬาลงกรณ์มหาลัยดังปังไหมน้องเอ้าปังไหมวะ Welcome back to Shiggy Boom วันนี้บุ้งก็จะมารีวิวให้ครบให้จบไปเลยจุฬาลงกรณ์ในคลิปเดียวบุ้งจะบอกเลยว่าบุ้งจะรวบรวมข้อมูลที่บุ้งได้แบบคิดมาแล้วว่าเฮ้ยตอนนั้นเนี่ยไม่ถึงไม่มีใครบอกฉันเลยนะแต่ว่าฉันคนนี้จะเป็นรุ่นพี่คนนั้นของเธอที่มาบอกว่ามันมีอะไรในกอไผ่แล้วก็จะได้รู้กันว่ามันดีหรือเปล่าอ่ะ ก็บุ้งว่าต้องขอเกริ่นก่อนสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปบุ้งเลยคือบุ้งเนี่ยชื่อบูมชิคกี้พายยังอยู่นิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์ปี 2 นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอากาศดีมากเป็นเลิกษ์งามยามดีที่เราจะได้มาเล่าสักทีเพราะว่าบูมถ่ายคลิปนี้มา3 รอบแล้วมึงกูถ่ายคลิปนี้มา3 รอบจริงๆคือรอบนี้เป็นรอบที่3ซึ่งบูมภาวนาขอให้มันไม่เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ารอบแรกก็คือแสงไม่สวยหน้าปลายแบบบอดได้เลยคลิปที่2กูลืมเสียบไมค์กดไปชั่วโมงนึงก็เสียใจมากรอบที่3โอเคได้เป็นฟิลแบบธรรมะเอาธรรมะเข้าสู้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบไปรอดทุกคนรู้ไหมว่าอาการที่เราจะมานั่งพูดอะไรเงี้ยฉันทำรีเสิร์ชมาแล้วจ้าผมรีเสิร์ชมาเยอะมากเพราะว่าจุฬาของเราเนี่ยมีความแบบน่าสนใจเหลือเกินแล้วมันก็มีอะไรที่มันแบบลูกเล่นลูกชนอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องรีเสิร์ชมีทั้งหมด10 หัวข้อการสอบเข้าคณะไหนเป็นยังไงการเรียนการศึกษาครูดีหรือเปล่า atmosphere facility สังคมกิจกรรมค่าใช้จ่ายสถานที่อักโคจรมีหรือเปล่าร้านเล่าจริงๆ10 ข้อดีข้อเสียบอกเราว่ามันจบฮะที่เดียวจบแล้วเหรออย่างแรกก็คือการสอบเข้าคือทุกคนมาเมนในคลิปบูมในช่องบูมเยอะมากคือตอนนี้บูมรู้สึกว่าฉันเหมือนเป็นแบบยูทูบเบอร์สาย education ว่าคือบูมรู้สึกว่าบูมเป็นคนที่แบบมีความรู้แบบเก่งอ่ะหรือเปล่าบูมจะบอกว่าการสอบเข้าเนี่ยคือปีที่บูมสอบเนี่ยกับปีที่น้องจะสอบเนี่ยมันต่างกันเลยแบบของบูมอะคือบูมสอบแบบ PCAS ใช่ป่ะแล้วมีแกดมีแพดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะตอนนี้มันเป็น A level เคยได้ยินแบบแววๆมาแล้วมีความแบบเปลี่ยนแปลงเยอะมากดังนั้นน้องๆต้องเข้าไปดูเองแล้วเกณฑ์อะมันแตกต่างกันไปทุกปีอย่างปีบูมอะมี O-NET ด้วยดังนั้นน้องๆที่สอบในรอบสอบตรงอะก็คือต้องไปดูว่าเกณฑ์คะแนนอะของคณะตัวเองที่เราจะเข้าอะมันคือมันคืออะไรน้องๆต้องเข้าไปดูในเว็บของจุฬาลงกรณ์เลยคือมันจะมีเกณฑ์แบบครบหมดเลยแล้วมันจะมีพวกคะแนนย้อนหลังอะไรเงี้ยน้องก็เข้าไปเช็คดูว่าแบบเฮ้ยคะแนนย้อนหลังมันเป็นยังไงวะมินิมัมมันเท่านี้แล้วก็แบบมากสุดคือเท่าไหนอะไรเงี้ยใช่ปะเราลองมาดูว่าแบบเราควรจะได้คะแนนประมาณไหนเพื่อให้เราแบบสอบติดปึ้งคือเว็บนี้ใช่ไหมก็คือเด็กดี TCAS มันจะเป็นเว็บในการคำนวณคะแนนหมดเลยอะไรเงี้ยน้องก็เข้าไปเช็คแล้วน้องๆเนี่ยก็เน้นทำข้อสอบเยอะๆแบบฝึกเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะรอดแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่รอบสอบตรงไงมันจะมีโควต้ากับรอบพอร์ตด้วยซึ่งรอบโควต้าเนี่ยมันแบบน้องต้องสืบน้องต้องค้นน้องต้องดูว่าฉันเนี่ยผ่านเกณฑ์หรือเปล่ามันแบบยังไงอะไรเงี้ยส่วนรอบพอร์ตเนี่ยพี่มาแนะนำแล้วก็ให้แบบเขาเรียกว่าให้ไกด์ไลน์แล้วกันรอบพอร์ตเป็นรอบที่โหดแบบโหดมากถ้าน้องๆไม่มีผลงานประเทศเนี่ยก็ไม่ต้องหวั่นใจชำรุดขนาดนั้นที่แนะนำนะก็คือส่งพอร์ตไปก่อนแบบถ้าติดหรือไม่ติดอะไรเงี้ยไม่ต้องซีส่งพอร์ตไปมันก็เหมือนแบบเพิ่มโอกาสในการที่เราจะติดอะไรเงี้ยใช่ปะซึ่งในการเขียนบรรยายอะไรเงี้ยคือเราต้องเขียนบรรยายว่างานนั้นที่เราไปทำมาอย่างเงี้ยมันได้ผลประโยชน์อะไรแล้วก็เราสามารถเอางานนั้นมาแบบส่งต่อในคณะนี้ได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบเกิดประโยชน์มากที่สุดสุดท้ายเนี่ยพอเราเรียนคณะนี้จบไปแล้วเนี่ยเราจะให้อะไรกับมหาลัยให้อะไรกับคณะนี้บ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นเชิงซึ่งน้องเข้าไปดูพอร์ตได้เด็กโชว์พอร์ตเยอะไปหมดทั้งในกลุ่ม Facebook ทั้งในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยคือเขาจะมีรุ่นพี่ที่ติดมาโชว์พอร์ตเยอะแบบพี่ว่าแบบเกือบทุกรุ่นอะไรเงี้ยคือเขาก็จะมาโชว์เรื่อยๆดังนั้นใครที่จะสอบเข้ารอบพอร์ตแบบไปดูว่ารุ่นพี่เขาใช้เทคนิคอะไรในการเขียนหรือว่าเขาแบบจัดวางยังไงซึ่งมันก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ยรู้ว่ายื่นแบบไหนแล้วแบบเขาชอบต่อมาก็คือคณะไหนดีก็ตอบไม่ได้ว่าคณะไหนมันดีอะไรเงี้ยแต่ละคณะพี่รู้สึกว่ามันจะมีเนเจอร์เว้ยคือมันไม่ใช่แค่การเรียนการสอนใช่ปะคณะไหนดีมันคือเนเจอร์ของไวบ์เนเจอร์ของสถานที่โลเคชั่นซึ่งคำแนะนำของพี่จากคำถามนี้ก็คือเฮ้ยเราเลือกในสิ่งที่เราชอบดีที่สุดเพราะว่าเวลาเราเรียนแล้วเราจะแบบสบายใจมากคืออย่างบูมอย่างเงี้ยบูมรู้สึกว่าบางครั้งมันแบบงานมันหนักมากแล้วมันก็เหนื่อยคือทุกคนบูมจะมาแอบเมานะว่าแบบว่ามหาลัยมันเรียนเหนื่อยแบบคือบูมไม่คิดเลยว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้แต่มันเหนื่อยแบบมันเหนื่อยมากทุกคนแบบเฮ้ยยังวะทำไมทุกคนมันถึงแบบว่ามันเหนื่อยได้ขนาดนี้รู้มากอย่างมันแบบมันอัดแน่นมากมันเหมือนแบบเราซ้อมลงสนามเนี่ยป่ะทุกคนแบบว่าบูมไม่เคยเข้าใจเลยตอนเด็กๆคือแบบบูมเคยทะเลาะกับพี่ด้วยพี่บอกว่าแบบมันเรียนหนักว่า
หรอมันเรียนหนักขนาดเลยหรออะไรเงี้ยแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่พอมาเรียนจริงคือมันแบบมันหนักกว่าแล้วก็อย่าเลือกที่มหาลัยโอเคป่ะเพราะว่าแบบจริงๆแล้วคือมหาลัยมันก็ดีแต่ว่าแบบเราเลือกที่เราชอบอะมันจะเอนจอยจริงๆเลยจริงๆต่อมาก็คือการเรียนการสอนมันเป็นยังไงครูดีหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่แบบเฉพาะเจาะจงว่าเพราะแบบเพราะว่าผมเองเนี่ยก็คือเจอครูแบบหลากหลายรูปแบบมากแต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือครูทุกคนเก่งมากแบบโอ้ my god แบบโดยรวมแล้วคือทุกคนแบบมีความแบบมีโยตาทุกคนเข้าใจป่ะแบบซึ่งจริงๆแล้วบุมไปถามหลายคณะมากเลยนะแบบนิติอักษรสถาปัตย์วิศวะแล้วก็ศิลปกรรมแต่ละคณะมันจะมีเนเจอร์ที่แบบเป็นเนเจอร์เฉพาะทุกคนบางครั้งแบบครูเข้มมากบางครั้งครูไม่เข้มเลยเรื่องการแต่งกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะอย่างคณะบุมเป็นคณะที่ชิลมากแต่คือแบบบางคณะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคือเขาก็สตริกเลยว่าแบบคุณจะต้องแต่งกายมาเรียนให้ถูกระเบียบสีผมอย่างรองเท้าแตะอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้อย่างกางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยไม่ได้บุมเคยมาเรียนที่ตึกวิทยาใช่ป่ะแล้วคือแบบเขาก็บังคับไม่ให้รองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่คือบุมยังไม่เคยลงวิชาที่มันจะต้องแบบบังคับชุดนักเรียนนะซึ่งบุมแบบไม่ค่อยแต่งชุดนักศึกษาแล้วในวันนี้บุมจะลองมาแชร์พาร์ทของนิเทศดูว่าแบบมันเป็นยังไงคือในพาร์ทการเรียนเนี่ยบุมเรียนเอก PA ก็คือ Performing Art เป็นแบบแสดงใช่ป่ะแล้วก็เรียนโทเป็น MD ก็คือ Media Production ซึ่งทุกอย่างในที่บูมเรียนมันจะเน้นโปรเจกต์คือการทำโปรเจกต์การทำแบบแสดงละครส่งซีนโมโนโลกหรือว่าเป็นการแบบส่งบทนะซึ่งบูมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็นเลคเชอร์ขนาดนั้นเลยนอกจากวิชาบังคับเนาะเน้นลงแรงลงมืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีแบบบางสาขาที่มันเป็นอ่านนะแบบพวก PR แอดอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่คือแบบจริงๆแล้วบูมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะวนกลับมาที่การสื่อสารกับคนอยู่ดีเพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วก็ต้องพิชงานสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีอะไรที่มันแบบทำบอร์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยส่วนครูที่บูมเจอมาบูมรู้สึกว่าบูมมีประทับใจหลายคนเลยนะแบบเก่งแบบเก่งเลยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วครูมีครูที่เก่งๆและดีอะเยอะนะสนใจบูมนั่นแหละแล้วส่วนวิชาบังคับของมหาลัยใช่ปะก็คือแบบมันมีอะไรเยอะมากคือตอนแรกที่บูมเข้ามาบูมงงมากเว้ยว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรวะมันคืออะไรเจนเอ็ดคืออะไรมันมีวิชาที่เรียกว่าเจนเอ็ดทุกคนคือมันจะต้องแบบเรียน4หมวดเว้ยก็คือวิทย์สหสังคมแล้วก็มนุษย์โอ้ my god คือมันเป็นของมหาลัยเว้ยที่บังคับว่าแบบเราต้องเรียน4หมวดนี้หมวดละ3หน่วยกิตซึ่งเป็นวิชาที่เราเลือกเองได้บูมได้ยินแบบข่าวแววมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นแบบอะไรยังไงนะคือเหมือนว่าเด็ก66จะสามารถที่แบบไม่ต้องเลือกแบบ4หมวดนี้แล้วอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่คือเก็บให้ครบแบบสัมมาทำ12ก็คือ12หน่วยกิตใน4หมวดเนี้ยคือเลือกได้เลยอะไรเงี้ยคือมันก็ดีนะเว้ยอย่างบูมก็เก็บแบบวิทย์ก็รู้สึกว่าบูมไม่เอนจอยแบบเรียนวิทย์เลยมันก็อยากมาเก็บพวกแบบสังคมสหอะไรเงี้ยเยอะๆจอยสนุกแต่ก็ต้องลงตารางเองจัดตารางเองอะไรฟิลนั้นแล้วก็จะมีวิชาที่เรียกว่าวิชาเสรีเลือกเสรีแล้วมหาลัยก็จะมีวิชาบังคับที่เรียกว่า EAP ก็คือเป็นแบบวิชาภาษาอังกฤษซึ่งแบบหยังกาเลยเป็นแบบว่าโอ้ my god อะไรก็ไม่รู้ซึ่งจริงๆแล้วตอนเช้าเดี๋ยวบูมต้องไปสอบ EAP เว้ยแต่แบบคือเขาแบบไม่ได้จัดห้องสอบให้บูมก็เลยอดสอบคืองงว่าทุกคนแบบอะไรวะ EAP แล้วบูมตื่นแบบ8:30ไม่มีห้องสอบมันไม่ได้แล้วมันเป็นตัวต่อทุกคนมันแบบตัวต่อคือแบบว่าเราต้องผ่าน EAP 1ถึงมันจะมา EAP 2ใช่ไหมแล้วก็เป็น EAP 1 EAP 2อย่างเงี้ยซึ่งมันแบบเยอะมากซึ่งวิชาบังคับแบบพวกนี้มันก็แบบมันเป็นวิชาบังคับอะมันก็ต้องเรียนและนอกจากการเรียนแล้วยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะมันมีการที่เรียกว่าการลงทะเบียนเรียนโอ้ยก้ามันเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนแบบฮือฮาเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่มันแบบมันต้องแย่งอ่ะมันคือการแย่งชิงมันคือสงครามซึ่งบูมมีปัญหากับการลงทะเบียนเรียนเยอะมาเพราะว่าจุฬาเนี่ยเป็นการลงทะเบียนเรียนแบบสุ่มเลยคือหมายถึงว่าเราสามารถเลือกวิชาเรียนไปตุ้งแต่ว่าเขาจะสุ่มว่าเราจะติดหรือไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเซกหรือว่าวิชาอะไรต่างๆอย่างเจนเอ็ดอย่างเงี้ยมันจะมีเจนเอ็ดที่แบบเฮ้ยมันน่าเรียนมากเลยว่ะอะไรเงี้ยใช่ไหมคนทั้งมหาลัยอะไรเงี้ยมันก็คิดเหมือนเราเลยว่าแบบว่ามันแก่นะแบบวิชานี้มันได้เลยนะแต่ว่าเขาเปิดรับแบบมันน้อยแกใช่ไหมแล้วมันก็คือแบบเด็กเป็น1,000 คนมาแย่งในที่นั่งแบบ100 กว่าคนอะไรเงี้ยซึ่งอย่างเทอมที่แล้วบูมก็ได้เรียนในวิชาที่บูมรู้สึกว่าแบบบูมไม่ได้อยากเรียนอะไรเงี้ยแต่แบบมันก็ต้องลงแล้วมันไม่มีตัวอะไรจะลงก็คือวิชาอะไรOur CU ค่ะแล้วก็เอามาสอนเอามาเล่าให้ทุกคนฟังได้อย่างก็ได้ประโยชน์นะแม่หรอจุฬาของเราแบบเฮ้ยวันนี้แบบ energy ว่าเขาไม่ได้สอบกันตอนเช้าดีใจโอเคต่อมาก็คือ atmosphere บรรยากาศเป็นยังไงคือทุกคนตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ฝั่งใหญ่คือแบบผมจะบอกว่าฝั่งใหญ่เป็นฝั่งที่แบบมีความร่มรื่นมากแล้วก็มีความแบบขาวมี
มีความเทวาไลมีความอะไรวะซึ่งจุฬาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ฝั่งใหญ่และบูมไม่ได้เล่นฝั่งใหญ่ด้วยมันมีแบบมันหลายฝั่งบ้างทุกคนบูมไปทำรีเสิร์ชมามันมีทั้งหมด5ฝั่งบูมก็เพิ่งรู้ไม่รู้เลยคือบูมรู้จักแต่แบบฝั่งเล็กกับฝั่งใหญ่ใช่ปะในวันนี้เราก็จะมาเล่าแค่ฝั่งเล็กฝั่งใหญ่เพราะว่าฝั่งอื่นอ่ะบูมไม่รู้จักโอเคมาเริ่มที่ฝั่งใหญ่บรรยากาศดีมากแบบดีมากจะใส่บูมรู้สึกว่าแบบมันเป็นสวนมีความแบบลมลื่นทุกคนคือถ้าทุกคนเคยดูคลิปเก่าๆของบูมเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าแบบมันมีความแบบดีอะทุกคนแล้วคือแบบปั่นจักรยานทุกคนแล้วคือแบบดูฝั่งใหญ่คือมันแบบเฮ้ยมันดีมากเลยบูมชอบมากเลยนะฝั่งใหญ่คือแบบมันสวยมันดูเป็นแบบวัดแต่มันเป็นวัดที่แบบลื่นรมมีความลื่นรมอย่างที่ดูกันว่าแบบบรรยากาศฝั่งใหญ่เนี่ยคือแบบถ้าออกไปนอกมหาลัยเนี่ยก็คือเจออะไรเลยสยามพารากอนมันมีโถกามแบบชื่อเสียงเขาก็เยอะอยู่แล้วว่าฝั่งเนี้ยก็ไม่ต้องเล่ามากตัดไปที่ฝั่งเล็กคือฝั่งเล็กจริงๆแล้วบูมรู้สึกว่าบูมชอบนะแบบมันเป็นความแบบมีอะไรเอ่ยนะมีเยอะขอคิดกันโอเคมีสามย่านมิตรทาวน์คือเป็นแหล่งที่บูมรู้สึกว่ามันเก๋เพราะว่ามันมีแบบ co-working space ที่มันแบบเปิด24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบมันดีเว้ยมันเป็น co-working space ที่เราสามารถแบบนั่งได้แต่มันก็เป็นของสามย่านเนาะมันไม่ใช่ของจุฬาแต่ว่ามันก็ดีทุกคนมันมีแบบร้านขายนู่นนี่ตุ้งได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็พื้นที่สีเขียวนะก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันก็ไม่แพ้ฝั่งใหญ่แบบสวน100 ปีมีบรรทัดทองดูคือฝั่งเล็กเนี่ยสิ่งที่แบบมันเลิฟที่สุดก็คือบรรทัดทองเว้ยคือมันจะบอกว่าบูมแบบมุมเลิฟบรรทัดทองมากแบบบูมต้องไปกินที่บรรทัดทองทุกคนคือบรรทัดทองเป็นอะไรที่มันดีเลิศปังร้านที่บูมชอบนะที่แบบบรรทัดทองที่ต้องไปกินเลยคืออะไรปะชอนมันทุกคนชอนมันคือแบบดีช่วงนี้เสน่ห์ลาบก้อยแบบไม่เค็มแล้วมันฉ่ำมากทุกคนมีครั้งที่บูมไปกินแล้วบูมแบบพูดเราได้หลายมากมันส่อมากก็ตอนนี้ก็คือแบบเลิฟสเนลาบก้อยตอนนี้ชอบกินแบบพวกแบบชาบูปิ้งที่มันเป็นแบบจุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแบบเผิงโยอีจาอะไรเงี้ยคือแบบร้านใหม่ๆอร่อยมากทุกคนแล้วคือบรรทัดทองมันของกินเยอะทุกคนดีมากชอบมาจ้าข้อที่5 facility ตอนแรกเลยที่บูมรู้สึกว่าแบบพูดถึงเรื่อง facility ขึ้นมาเนี่ยบูมรู้สึกว่าแบบความจริงจุฬาก็ไม่ได้แบบให้อะไรเราเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมาคิดดีๆมันก็เยอะเหมือนกันนะที่แบบบูมใช้ประโยชน์จากสวัสดิการของจุฬาอย่างอันแรกเลยที่บูมใช้จริงๆแล้วก็คือ Wi-Fi เว้ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนอกจาก Wi-Fi ก็คืออะไรรู้ปะAdobe คือเวลาผมตัดต่อผมใช้ Adobe ใช่ไหมผมใช้ Premiere Pro แบบในการตัดต่อในการทำกราฟิกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือจุฬาเขามีให้แล้วผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีแต่มันก็ต้องหมด VPN อะไรเงี้ยแต่มันก็คือแบบมันครบอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ไงแบบถ้ามึงต้องเสียมันก็ต้องเสียรายเดือนอะไรเงี้ยแต่มึงไม่ต้องเสียตังค์ Co-working Space ที่เปิด24 ชั่วโมงในบางครั้งในบางคราอะไรเงี้ยก็คืออะไรบ้างหอกลางจาม9แล้วก็มีเพลินสเปซหอกลางจะเปิด24 ชั่วโมงเวลาที่มันแบบใกล้ๆจะอ่านหนังสือสอบจาม9ผมก็เคยไปนั่งผมก็รู้สึกว่าดึกๆมันก็เปิดบูมไม่แน่ใจว่าแบบบางครั้งมันเปิด24 ชั่วโมงเปล่าซึ่งที่บูมรู้สึกจริงแล้วก็คือแบบ Co-working Space เนี่ยเขาแบบจริงๆแล้วมันมี provide ให้เป็นแบบก็โอเคอยู่มันไม่ได้แบบน้อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยอีกที่นึงก็คือเราสามารถไปนั่งในห้องสมุดได้แต่ละคณะมันจะมีความเสี่ยงก็คืออย่างเช่นคณะนิเทศก็คือแบบเล็กมากด้วยเป็นคณะที่แบบว่ามันน่าเศร้ามากห้องสมุดเป็นห้องสมุดที่แบบว่าแกล้งพอเขารู้เนี่ยว่าแบบเราไม่ได้อ่านหนังสือเยอะหรือเปล่าวะนิเทศก็อ่านบ้างแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากเนาะแบบอาจจะไม่เท่าคณะอื่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบห้องสมุดก็มีความแรงนิดนึงแต่ว่าห้องสมุดอื่นๆที่แบบบุมเคยไปนั่งมาอย่างเงี้ยก็คือดีหมดเลยนะแบบบัญชีวิศวะนิติอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นห้องสมุดที่สวยแล้วก็ดูดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบน่านั่งอ่านนะแล้วก็ที่จาม9เนี่ยมันจะมีบริการเหมือนแบบรักษาฟันรักษาสุขภาพแบบเจ็บป่วยอะไรเงี้ยแบบหกล้มบีมคือที่แบบปั่นนะแล้วก็มีแบบปรึกษาด้านจิตใจด้วยอะไรเงี้ยแบบ psychotherapist นอกจากนี้ยังไม่หมดดูเยอะมากดูแบบมหาลัยนี้ดูแบบโพวายเยอะเนาะมันมีรถป๊อปก็จะมาช้านิดนึงแต่มันก็มาไงมันได้อยู่มันก็แบบฟรีทุกคนแล้วก็จะมีสถานที่ออกกำลังกายเต้นแอโรบิกตึงมีสปอร์ตคอมเพล็กซ์มีแบบว่ายน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยคือบูเคยไปว่ายน้ำด้วยมีฟิตเนสให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไปได้เลยฟรีถ้าเป็นนิสิตจุฬาและยังมีโรงอาหารที่อาหารเนี่ยราคาก็คือแบบแพงบ้างแพงเพราะว่าบางโรงก็แพงบางโรงก็ไม่แพงว่ะมันแบบแล้วแต่ดวงว่ะแล้วแต่ร้านด้วยไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าโรงอาหารก็คือแบบแน่นบ้างไม่แน่นบ้างเหมือนไม่มีข้อมูลอะไรเลยถ้าข้าวที่นิเทศอย่างเงี้ยแบบ3-5อย่างเงี้ยก็ไม่ได้อิ่มขนาดนั้นปะหรืออิ่มวะไม่อิ่มใช่ไหมอันนี้มีเพื่อนมาคอนเฟิร์มบอกว่าไม่อิ่มไม่ได้อิ่มขนาดนั้นนะคือผมรู้สึกว่าแบบอย่างน้อยต้องแบบประมาณ4-5อย่างเงี้ยกำลังเริ่มได้อยู่แบบพ
ของอิ่มตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะมีหอให้เราเช่าหอในสำหรับนิสิตที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเนาะเขาก็จะสามารถมาลงทะเบียนแล้วก็เช่าหอได้หอในมันก็จะมีแบบความประพฤติต่างๆอะไรเงี้ยต้องทำให้ผ่านเกณฑ์นะคะคุณต้องไปซ้อมหนีไฟอะไรเงี้ยแต่มันก็เก๋ดีนะทุกคนมันก็ไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้ดูแย่อะไรเงี้ยแล้วก็มี CU I House หอเหมือนหอในแต่มันก็ไม่ได้หอในขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่ป่ะหอนอกที่เป็นกึ่งหอในกึ่งหอนอกอะไรเงี้ยและสุดท้ายก็คือไม่ใช่ facility ของจุฬาแต่ว่ามันอยู่ใกล้ห้างอยู่ใกล้อะไรเงี้ยก็นำมาซึ่งความสะดวกสบายแล้วก็ transportation ที่มันครบครันมากเลิศนะชีโอเคข้อต่อมาก็คือสังคมคืออย่างที่บุมพูดไปหลายรอบมากคือเด็กแต่ละคณะมันจะมีเนเจอร์ที่แบบต่างกันมากเลยเป็นสังคมเพื่อนที่มึงเก่งอะ ไม่รู้จะพูดไงว่าแบบความแบบเก่งอะแบบดูท่าจะไปได้ดีนะอย่างเงี้ยไม่รู้จะพูดยังไงโอเคสังคมเพื่อนแหละบุ้มไม่รู้ว่าใครจะเจอเพื่อนที่ดีหรือเพื่อนไม่ดีหรือเปล่าเพราะบุ้มก็แบบเข้ามาบุ้มก็ไม่รู้ว่ามันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ดวงด้วยอะแกใช่ไหมทุกคนซึ่งบุ้มว่าจะพูดยังไงนอกจากว่าทุกคนเป็นคนที่แบบเก่งในตัวเองอะบุ้มรู้สึกนะแล้วก็มีความ diversity มากมีความหลากหลายมากเพราะทุกคนแบบมาจากตัวทุกสารทิศในประเทศไทยมันหลากหลายมากบุ้มได้เจอเพื่อนที่แบบไม่คิดว่าจะเจอก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วสมมติว่ามันทำให้เราเปิดกว้างแล้วก็มี mindset ที่แบบopen minded ใช่ไหมโยกมาสังคมรุ่นพี่แล้วครับเทศศาสตร์เนี่ยมันแบบไม่มีความ seniority เลยคือทุกคนมันแบบว่าเป็นกันเองไม่ได้แบบว่าชิ้นใหญ่เว้ยพี่วากเว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีแล้วมันเป็นสังคมที่อบอุ่นสำหรับบูเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นครอบครัวเดียวกันไหมประมาณแบบป้าเชิงแบบพูดแล้วมันดูแบบโอ๊ยครอบครัวนี้แม่นะป้าแล้วกันเนาะพนักงานในมหาลัยบูมรู้สึกว่าคนก็แบบโอเคนะเป็นความแบบน่ารักทุกคนแบบnice กับบูมนะต่อมาก็คือกิจกรรมแบบกิจกรรมเยอะมากเยอะแบบเยอะอ้วกทุกคนใครเป็นคนแบบดีๆอะไรเงี้ยมึงอยู่จุฬาแล้วคือมึงได้ทำแน่นอนค่ะคือเปิดมาเลยก็มีอะไรบ้าง CU First Date ก่อนเนาะมี CU Open Freshie Game โอ้ยมันเยอะมากเทศกาลทุกอย่างเล่นลอยกระทงจุฬาลิมปิกมีด้วยเหรอจุฬาลิมปิกคืออะไรเพิ่งมีกีฬาแบบใหม่มึงคือมันเยอะมากเลยคือบูเองตามไม่ทันทุกและกิจกรรมในคณะตัวเองคือพูดเลยนะมันไม่ใช่คณิตเทศเว้ยมันมีคณะแบบอื่นๆคือแบบไม่ว่าจะคณะไหนมีกิจกรรมแน่นอนอย่างคณะนิเทศคือมันจะมีแบบมึงคือไม่รู้มันทุกเทศกาลวินเทอร์ซัมเมอร์อะคูสติกคริสต์มาสปิดปิ้วรับน้องทุกคนคือมันจะบอกว่ารับน้องของแต่ละคณะคือแบบสุดๆแบบจัดเต็มกันมากอย่างคณะนิเทศคือแบบรับไปเลยจัดกี่วันวะ5 วันอะไรเงี้ย5 วัน 7 วันอะไรเงี้ยมึงคือรับแบบรับจนตายรับแบบเต้นแล้วเต้นอีกเต้นแล้วเต้นอีกใช่ไหมแล้วคือแบบทุกคนเต้นกันแบบเต้นมากคณะทุกคณะแบบส่วนใหญ่เขาเต้นนะมึงแล้วเยอะมากมีกิจกรรมเซนสมุดเพื่อให้เรารู้จักกันโอเพนเฮาส์จุฬาก็ต้องจัดอีกออกบูธต่างๆเปิดชมรมวันเดย์วิสิตเต้นมันจะมีเต้นแข่งกันเต้นสันโตเต้นนิเทศศิลปกรรมนิเทศถาปัตย์ทุกคนคือแบบสันโต้ไม่รู้จะโต้ไปไหนโต้ทั้งวันเลยคุณจะได้ทำอะไรเยอะมากงานชมรมก็เยอะให้แบบให้เลือกสรรเลยก็คือแล้วแต่ทุกคนว่าแบบทุกคนอยากทำอะไรอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ากิจกรรมมันไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเขาจะไลน์ลงมาในกลุ่มตลอดมีอันนี้เอาไหมคะมีอันนี้เอาไหมคะคือมันจะมีแต่คนขาดราคาแม่มันไม่รู้จะไปทำอะไรกันราคามันเยอะเกินไปแล้วครับโอเคต่อมาคือเรื่องค่าใช้จ่ายคือบูมเคยทำคลิปเรื่อง what I spend in a weekไปแล้วถ้าใครอยากดูก็คือไปดูได้จะบอกว่าผมใช้เงินไปเยอะมากๆคร่าวๆเลยก็คือแบบ 3,000 กว่าบาทต่ออาทิตย์ 3,500 มันเป็นเงินที่แบบรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะแบบต่อ1 อาทิตย์อะไรเงี้ยมึงแล้วคือแบบอีบรรทัดทองอย่างที่เคยบอกไปคือบูมเป็นคนที่แบบกินจุ๊บกินจุ๊บมากแบบเฮ้ยเดี๋ยวซื้อน้ำมาซื้อขนมแต่คือมันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยการใช้จ่ายแล้วก็การเดินทางด้วยเราอยู่บ้านไกลมากใช่ปะคือถ้าเราเดินทางวันหนึ่งก็คือแบบตกวันละแบบ200-300แล้วก็เลยแบบตัดสินใจมาอยู่คอนโดทุกคนแบบมันเยอะมากแล้วในคอนโดก็มีค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่แบบมันเยอะมากอะไรคือถ้าจะต้องเทียบจริงๆกับมอที่อยู่ในเมืองคือราคามันก็คือจะประมาณนี้นั่นแหละอย่างเทียบกับแบบอะไรมสวปะคือบูมเคยเรียนอยู่ที่สาธิตมสวตอนมปลายเนี่ยบูมก็รู้สึกว่าแบบการใช้จ่ายบูมก็คือประมาณนี้เลยแบบวันหนึ่งก็คือแบบ300อะไรถ้าใครอยากดูว่าใน1 อาทิตย์บูมใช้อะไรก็ไปดูเลยเซจาเลยโอเคข้อที่9ข้อที่เราใส่มาเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยอยากรู้จังเลยว่ามันแบบ
เฮ้ยจุฬาเนี่ยมันดูแบบไม่ค่อยมีสถานที่อโคจรหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นยังไงร้านเหล้าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่บูมเรียนอยู่นะมันก็อยากรู้ว่าแต่พอเข้ามาบูมเฮ้ยทำไมเด็กๆมันอยากรู้จังวะไอ้ดาวมันไม่มีอะไรเลยการดริงอะไรเงี้ยคือมันเกิดขึ้นได้แบบทุกโอกาสในการเรียนอยู่ที่นี่บูมคิดว่ามันไม่ใช่การเรียนอยู่ที่นี่มันคือการเรียนที่มหาลัยอะไรเงี้ยคือการแบบพาร์ตี้อ่ะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเว้ยเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะได้ไปสนุกสมใจอย่างแน่นอนแต่ว่ารออีกแป๊บนึงโอเคไหมเป็นหนังสือสอบโอเคแต่ถ้าเจอที่ไหนก็คือแบบอย่าชิคกี้พายไม่ได้อินฟูการศึกษาข้ามข้อสุดท้ายที่สุดเป็นสิ่งที่มาจากหัวใจบุมเลยข้อดีข้อเสียคือจริงๆแล้วเรื่องข้อดีข้อเสียบุมคิดหนักมากก็แบบบุมควรจะพูดไหมข้อเนี้ยบุมจะบอกเลยว่ามันมาจาก opinion ของบุมล้วนๆดังนั้นคือถ้าใครที่ไม่อยากฟังแบบ bias ขนาดนั้นนะก็คือดูแค่ผ่านแรกๆไปพอโอเคเรามาฟังกันว่าแบบมันเป็นยังไงคือข้อดีอะบุมรู้สึกว่ามันเยอะมากเว้ยแบบมากจริงแต่ว่าสิ่งที่บุมรู้สึกว่าบุมแบบเด้งออกมาเลยอย่างแรกก็คือผู้คนเว้ยบุมรู้สึกว่าแบบคือมันก็จะมีรุ่นพี่ที่แบบว่าเขาจบไปแล้วเขาแบบทำงานต่างๆอะไรเงี้ยแล้วคุณจริงมันคือเรื่อง connection อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว anyway อะคุณต้องแบบว่ามีสิ่งที่แบบทำให้เขาจะเชิญไปทำงานด้วยเก็ตใช่ว่าคือมันไม่ได้อยู่แค่ว่าแบบคุณเป็นรุ่นน้องคุณได้งานเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยเรื่องที่2ผมรู้สึกว่ามันเลิศอ่ะก็คือเรื่อง diversity ที่ผมเคยพูดไปก็คือมันมีความแบบหลากหลายมากแล้วคือมันแบบเปิดรับอะไรเงี้ยใช่ปะซึ่งความหลากหลายมันมาพร้อมกับคนที่แบบมีความคิดที่แตกต่างอะพอมันมีคนที่มีความคิดแตกต่างอะคือบุมรู้สึกว่าความคิดเขาอะสามารถทำให้เราอะแบบจุดประกายบางอย่างได้มันสามารถมาพัฒนาตัวเองต่อได้เรื่อยๆอะแล้วบุมรู้สึกว่าบุมชอบในจุดนี้เว้ยบุมรู้สึกว่าแบบสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบมันดีมันควรที่จะแบบมีอะอย่างที่3ที่บุมรู้สึกว่าบุมเอนจอยมากที่บุมรู้สึกว่าบุมแบบเลิฟก็คือมันอยู่ในเมืองแบบแค่นั้นเลยพอมันอยู่ตรงนี้โลเคชั่นมันอยู่ตรงนี้แล้วคือมันรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันครบอย่างบูมทำงานแบบหลายๆอย่างพอมันอยู่ตรงเนี้ยปุ๊บว่ามันสะดวกในการที่แบบเราจะทำงานเพิ่มอะไรเงี้ยอย่างเพื่อนบูมแบบสอนพิเศษใช่ปะคือก็สามารถสอนที่สยามมาได้เลยอะไรเงี้ยมันแบบมันง่ายอ่ะมันเป็นฟิลในเมืองแบบนิวยอร์กอะไรเงี้ยแบบbusy girl แล้วแบบทำให้เรา energetic อะและที่สำคัญการเดินทางมันสะดวกเว้ยทุกคนแบบถึงแม้ว่ามันจะมีรถติดก็ตามแต่ว่าแบบมันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่โอเคเลยอะมาต่อที่ข้อเสียซึ่งผมรู้สึกว่าเจ็บช้ำแต่ผมก็รู้สึกว่าผมก็อยากแชร์ให้น้องๆได้รับฟังข้อเสียข้อแรกเลยที่มันเด้งออกมาเลยเสียตังค์มึงคือเสียตังค์เยอะมากแบบว่าไม่รู้ตั้งแต่สอบเข้าแล้วว่ามึงค่าใช้จ่ายมันเยอะอะทุกคนมันแบบมันยิบย่อยๆแบบค่าทำงานมันก็เยอะแล้วอะทุกคนแบบทำงานหมายถึงทำงานในคณะนะว่าอะไรก็ตามในที่นี่มันดูแพงไปหมดเลยอะทุกคนก็มันก็แพงอะแค่นั้นเลยอย่างที่2ที่บุมรู้สึกก็คือทุกคนเนี่ยมีความเก่งใช่ไหมแต่ว่าพอมันเก่งบางครั้งบุมรู้สึกว่าแบบมันจะมีหลายคนที่แบบมีความแบบอีโก้แบบเก๋ใช่ว่าคือบุมก็รู้สึกว่าแบบคือถามว่าเขาเก่งไหมเขาก็เก่งจริงๆอะไรเงี้ยคือแบบบุมพูดแล้วบุมจะโดนด่าไม่ได้มันเป็นฟีลแบบเชิดอะไรเงี้ยมันก็ประมาณนั้นบางคนอาจจะแบบใช้คำพูดไม่ค่อยเก่งกันอะไรเงี้ยแบบบางครั้งใช้คำพูดแบบนึงแล้วมันก็เลยตีความเป็นแบบนึงอะไรเงี้ยอันนี้คือความเห็นของบุมเลยนะแบบความเห็นของบุมล้วนๆเลย อย่างที่3ก็คือความเครียดทุกคนคือแบบมันเครียดอะแบบมันเครียดอยู่นะแบบถึงแม้ว่าแบบฉันจะดูสดใสร่าเริงอะไรเงี้ยแต่แบบว่าแบบก่อนหน้านี้มันสดใสกว่านี้อะทุกคนมันรู้สึกว่ามันเครียดมันแบบคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเรียนอย่างเดียวมันเป็นเรื่องแบบอะไรหลายอย่างมันกดดันอะทุกคนใช่ป่ะมันแบบมันมีเหมือนสิ่งที่แบบมันเป็นความชิลในความเครียดแบบว่างานบางอย่างที่เรากำลังจะส่งอาจารย์อะไรเงี้ยใช่ไหมมันแบบเหมือนคุณครูอะไรอะมันจะมีความแบบคาดหวังสิ่งที่มันแบบเลิศสิ่งที่มันแบบเก๋อะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งเราก็รู้สึกว่าแบบมันยังต้องเรียนต่ออีกไหมอะไรเงี้ยแต่แบบว่ามันแบบมันต้องแล้วอ่ะมันต้องเสร็จแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบบางครั้งมันเครียดนิดนึงครบแล้วดีใจมากที่บูมได้เล่าให้ทุกคนฟังได้แชร์เรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ทุกคนฟังเพราะว่าบูมตั้งใจไว้ตั้งแต่บูมสอบติดแล้วว่าแบบว่าบูมอยากมาแชร์ให้น้องๆได้ฟังเพราะว่าตอนที่บูมจะเข้ามันไม่มีใครที่มันบอกเรื่องราวที่แบบอย่างนี้เลยอ่ะใช่ป่ะแบบ ถ้ามึงได้รู้มันก็จะคงดีกว่านี้นั่นแหละคือทุกอย่างที่บูมเล่าไปมันก็แบบว่าพยายามกลั่นกรองมาอย่างเต็มที่แล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ยบูมก็ขอโทษมาด้วยแต่บูมคิดว่าแบบจะเรียบร้อยประมาณนี้ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็มาคอมเมนต์ได้บูมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลิฟโมเอบีมเบบี้จุฬาลงกรณ์